สวัสดีครับผมมันทินกับช anel ฟิวไทยใน YouTube ครับอยู่แถวโป่งแยงครับแล้วก็นี่ลำธารนะครับไหลลงมากับหน้าผาก็เป็นน้ำตกเล็กๆครับก็คงไม่มีชื่อครับแล้วก็น้ำก็คงจะมีเฉพาะบางหน้าน้ำนี่ก็คงจะไหลไปรวมกับทางแม่สานะครับอันนี้ผมก็เดาเอานะฮะไม่แน่ใจว่าจะลงที่ไหนครับแต่เขาสวยมากครับอยู่ข้างทางนี่เลยครับตรงโค้งนะฮะสดชื่นมากครับไหลลงมาจากป่าด้านบนนะฮะไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนแต่ก็สุดยอดครับรอบข้างเป็นป่ากล้วยครับฟังเสียงน้ำดิโป่งแยงนี้ก็เป็นที่สำคัญนะครับมีการแข่งวิ่งเทรลนะครับที่เรียกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญของเป็นแมตช์สำคัญของวิ่งเทรลเมืองไทยเลยนะครับมีวิ่งกันเป็นอุลตร้าวิ่ง100 กิโลก็มีนะครับตอนนี้ธรรมชาติครับผมถ่ายปลายเดือนตุลาคม2561 2018ครับผมสวยงามมากครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงน้ำแล้วก็บรรยากาศเต็มๆครับแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel ฟิลไทยใน YouTube ครับ FDL TSI ครับเดี๋ยวเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันใน Facebook ก็มันทินบุ๊กนะครับกดเพจอย่าลืมไปกดไลค์เพจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ